มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะกุ๊กไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะชื่อเรื่องว่าตกหลุมรักคุณแฟนเช่าเปิดเรื่องมานางเอกเป็นสาวน้อยใส่แว่นหัวฟูชื่อว่าชิงเฟยเฟยอายุ28เป็นนักออกแบบเกมแล้วก็เป็นโอตาคุเรียกว่าไม่สนใจชายหนุ่มเลยสักนิดแต่แล้วแม่ก็โทรมาหาที่ทำงานโวยว่าปีนี้จะ30แล้วยังไม่มีแฟนอีกตรุษจีนคราวนี้ถ้าไม่พาแฟนกลับมาบ้านไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่นางเอกก็ไม่แคร์เข้าไปหาเพื่อนชื่อหมิงหมิงให้หานักเรียนการแสดงมาเล่นเป็นแฟนนางหน่อยเพื่อนถามว่าจะหาแฟนเช่าหรอได้แล้วก็จัดมาให้คนหนึ่งอย่างไวพระเอกมาแล้วค่ะแบบว่าสูงยาวเข่าดีกล้ามก็มีซิกแพคก็มาเพียบพร้อมหล่อทุกองศาจนนางเอกตาโตแต่ก็คิดว่าหลอกลวงปะเนี่ยหมิงหมิงก็เลยนัดสัมภาษณ์ให้ทันทีทั้งสองคนมานั่งจุมปุ๊กรออยู่ที่คาเฟ่ที่จริงนางเอกเป็นโรคกลัวผู้ชายแต่พระเอกโผล่มาพร้อมแสงออร่าโอ๊ยหล่อไม่ไหวมาถึงก็แนะนำตัวว่าชื่อจี้เสวียนหมิงหมิงรีบกระซิบถามว่าเป็นไงหล่อพอไหมคนนี้ฮอตสุดเลยนะแต่ค่าแรงก็แพงนิดนึงนางเอกอึ้งแล้วบอกเซ็นสัญญาเลยส่วนพระเอกก็บอกว่ามีข้อห้ามเดียวคือห้ามตกหลุมรักทั้งสองคนตกลงกันที่ราคาวันละ 1,000 หยวนเป็นเวลา3วันแล้วนางเอกก็พาพระเอกมาแนะนำกับแม่ว่านี่คือแฟนตอนเพื่อนบ้านกำลังขิงเรื่องแฟนลูกสาวอยู่พอดีทำเอาแม่หน้าบานใหญ่แล้วแม่ก็ต้อนรับพระเอกดีมากให้เรียกแม่ด้วยนะนางเอกแทบกินข้าวไม่ลงส่วนพ่อก็อารมณ์ดีพูดเรื่องแต่งงานขึ้นมาถามว่าพ่อกับแม่ว่าไงบ้างที่มาบ้านแฟนพระเอกบอกว่าตัวเองพ่อแม่ตายหมดแล้วพูดจนนางเอกงงว่าต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้เลยเหรอแล้วพ่อแม่ก็ชวนกันดื่มจนเมาปล่อยให้2หนุ่มสาวอยู่ด้วยกันแต่ปรากฏว่าห้องพักแขกรกมากมีแต่กล่องนอนไม่ได้คือแม่จะให้ทั้งคู่นอนห้องเดียวกันว่าสั้นแถมยังตกแต่งด้วยกลีบกุหลาบเต็มไปหมดฟูกก็ไม่มีแม่อยากให้ลูกสาวแต่งงานสุดๆกะจะให้นอนเตียงเดียวกันให้ได้เอาตอนแรกนางเอกไม่กล้านอนเตียงเดียวกันแต่ดันตื่นมาสภาพนอนกอดพระเอกไว้พอรู้ตัวก็กรี๊ดแตกแต่พระเอกบอกเมื่อคืนแค่เมามากไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะหน่อยแล้วก็ทวงเงินค่าจ้างเมื่อวานนี้เรียกนางเอกว่าบอสปีหน้าเรียกใช้บริการอีกได้นะแต่นางเอกบอกไม่งานนี้ใช้ได้อีก3ปีกะว่ารักกันแล้วก็เลิกกันไงหลังจากนั้นก็ต้องทำใจอีกนางคาดการมาหมดแล้วว่าแม่ต้องมายุ่งเรื่องงานแต่งไปอีก3ปีพอออกมาจากห้องพ่อก็เหลวว่าทำไมนอนด้วยกันยังไม่แต่งซะหน่อยแม่เดินมาบอกฉันจัดให้เองแหละยังไงก็แฟนกันนี่แล้วด่าที่พ่อเมาไม่รู้เรื่องแต่งงานไม่จบแค่นี้แม่กะจะให้นางเอกอยู่ต่ออีกหน่อยตอนแรกนางเอกกลัวความลับจะเปิดเผยพระเอกก็บอกแค่ทำตามคตินางเอกก็พอมีปัญหาก็ใช้เงินแก้แล้วทั้งคู่ก็ตั้งโต๊ะเจรจาว่าจะเช่าต่อแต่ราคาแพงไปนางเอกบอกว่าขอลด 50% พระเอกบอกก็ได้แต่ต้องเช่าเดือนนึงนะนางเอกเพิ่มข้อกำหนดว่าห้ามสัมผัสทางกายเพราะนางไม่ชอบผู้ชายพระเอกบอกโอเคอยู่แล้วเพราะปกติการสัมผัสคือค่าบริการเสริมเซ็นละ100 หยวนโอ้โหก่อนหน้านี้ช่วงทดลองงานเลยไม่เก็บค่าบริการพิเศษก็แค่ไม่สัมผัสตัวก็พอสรุปว่านางเอกก็ยอมจ่ายพระเอกพกสัญญามาด้วยจนนางเอกงงว่าเอามาด้วยหรอวะพอจับมือเช็คแฮนด์กันก็ยังจะคิดเขาอีก100พร้อมข้อกำหนดเดิมคืออย่ามาตกหลุมรักกันซะละไหวปะเนี่ยพระเอกตั้งใจทำงานมากเวอร์แม่คีบกับข้าวให้เท่าไหร่ก็กินจนหมดพอรู้ตัวว่าพุงออกก็ลงไปนั่งซิทอัพจนนางเอกปวดหัวแล้วพระเอกก็บุกเข้าห้องนางเอกมาขอให้ช่วยวัดตัวให้หน่อยนางเอกไม่ยอมก็อุ้มออกมาเลยว่าแล้วก็ถอดเสื้อโชว์กล้ามอกที่ขาวเวอร์เอาตลับเม็ดยัดมือนางเอกให้มาวัดรอบอกรอบเอวให้หน่อยแหมอ่อยโคตรนางเอกทนไม่ไหวเขินสุดๆส่วนพระเอกหน้าซีดคิดว่าตัวเองเริ่มอ้วนแล้วถามนางเอกว่านี่มันอาการบาดเจ็บจากการทำงานใช่ไหมเนี่ยกินไปเป็นพันแคลแล้วนางเอกฟังจนปวดหัวบอกว่าเพิ่มเงินให้พอใจหรือยังวันนี้นางเอกหาแม่คีบอาหารให้พระเอกบอกว่านางจะกินเองเพราะเดี๋ยวลำบากนางต้องวัดตัวช่วยจ่ายตังค์แล้วก็ลากพระเอกออกไปเดินเล่นพระเอกเห็นนางเอกทำท่าไม่อยากวัดตัวให้ก็อมยิ้มบอกว่าถึงไม่อ้วนยังไงนางเอกก็ต้องวัดตัวให้อยู่ดีแหละเราเดินไปก่อนนางเอกเจอเผยเหยียนเพื่อนเก่าสมัยมหาลัยเข้ามาคุกคามเพราะรู้ว่านางไม่ชอบผู้ชายนางเอกฮึดสู้หันไปต่อยยังกับแมวน้อยรัวๆพระเอกก็ใส่มาสก์ปิดหน้าเข้ามาปกป้องโอบนางเอกไว้แล้วก็ด่าว่าไม่ใส่แมสออกจากบ้านต้องรักษาระยะห่างแล้วพานางเอกเดินออกมาก่อนจะขอโทษเบาๆส่วนนางเอกก็ขอบคุณที่มาช่วยนางวันนี้พอกลับมาบ้านนางเอกออกแบบตัวละครเสร็จแล้วโทรหามิงมิงตอนตี 2ออกแบบตัวละครใหม่เป็นมนุษย์หน้ากาก
หมิงหมิงคุ้นมากเพราะนี่มันพระเอกชัดๆนางเอกก็เลยเล่าเรื่องที่พระเอกช่วยนางไว้วันนี้แต่หมิงหมิงไม่ให้ค่าบอกนี่มันเรื่องที่แฟนเช่าต้องทำอยู่แล้วแต่นางเอกเผลอไม่หยุดว่าคนใส่หน้ากากแบบนี้แหละที่เลิศเพื่อนรีบเตือนว่าอย่างพระเอกมีคนมาจีบเยอะมากอย่าหวั่นไหวเด็ดขาดตื่นเต้นแบบนี้ทำไมฮะนางเอกบอกว่าไม่ใช่ซะหน่อยแต่ตอนเห็นพระเอกก็ใจเต้นแถมอยากจ่ายเงินให้พระเอกเยอะๆเลยโอ้ยเพื่อนเตือนไม่ไหวแล้วนางเอกกูไม่กลับมีการโอนค่าลิขสิทธิ์ 8,888 หยวนในการใช้พระเอกเป็นแบบตัวละครทั้งที่หมิงหมิงยังไม่เอาด้วยเลยแล้วนางเอกก็กลับไปฝันเห็นพระเอกเป็นมนุษย์หน้ากากมาช่วยจนเกือบจูบกันพอตื่นมาก็ช็อกที่ตัวเองฝันแบบนี้ระหว่างวันพระเอกเอาแต่ออกกำลังส่วนนางเอกแอบนั่งส่องพระเอกเพื่อเอาไปวาดรูปจนพระเอกน้อยว่าไม่กี่วันยายนี่ก็หลงรักตัวเองแล้วหรอพอถามเรื่องเงินที่โอนมานางเอกก็บอกว่าเป็นค่าตอบแทนที่ช่วยเมื่อวานแล้วกันพระเอกรีบถามว่ายังจำสัญญาที่ห้ามตกหลุมรักได้เปล่านางเอกบอกจำได้แต่ก็แอบดูพระเอกยกเวทอีกแล้วหลอกแลกไม่ไหวจนพระเอกบอกว่ารู้นะว่าตัวเองหล่อแต่จะมาจ้องกันตลอดไม่ได้มันกระทบการใช้ชีวิตแล้วก็แย่ง iPad นางเอกจะเอาไปดูว่าแอบจ้องตัวเองแล้วเขินทำไมพอแม่เอาผลไม้มาให้สองคนนี้ก็ลุกมาเล่นละครนั่งโอบกันโชว์หวานพอแม่ออกไปก็ดีดตัวออกจากกันทันทีแล้วพระเอกก็ร่ายยาวว่าตะเกียใกล้ชิดกันกี่เซนคิดเงินเพิ่มอีก 2,300 หยวนจนนางเอกบ่นว่าทำไมเปลี่ยนไปแบบนี้เมื่อวานยังอ่อนโยนอยู่เลยพระเอกบอกว่านั่นมันเป็นแค่งานแต่พอนางเอกออกไปพระเอกก็คิดในใจว่าเกลียดตัวเองไปเถอะอย่ามาตกหลุมรักตัวเองเลยแล้วนางเอกก็โทรไปหาหมิงหมิงด่าพระเอกให้ฟังว่าเกินไปมากเพื่อนรีบบอกว่าอย่าไปมีความรู้สึกเด็ดขาดนะแต่นางเอกโวยว่าพระเอกเอาอาการสัมผัสมาคิดเงินได้ยังไงมันควรจะเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงเปล่าแบบนางคิดว่าตัวเองขาดทุนที่จ่ายเยอะไปแล้วก็โทรเรียกพระเอกมาเคลียร์เดี๋ยวนี้แต่พระเอกบอกว่ามาทำงานเป็นตัวประกอบขอลางานไม่รับเงินวันนึงแล้วตัดสายไปเลยนางเอกโมโหตามมาที่กองเจอพระเอกใส่ชุดหนุ่มจีนโบราณผมยาวในฉากอ่างอาบน้ำก็ตาเป็นประกายทันทีก่อนจะตบตัวเองเรียกสติพอจะเอาเรื่องเขาก็สงสารอีกที่พระเอกต้องทำงานหนักแถมยังโดนปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมนางเอกเห็นรีบไปช่วยดูแลกลัวพระเอกจะหนาวพอพระเอกถามว่ามาทำไมนางเอกจะพูดเรื่องทวงเงินก็ยอมไม่เอาเรื่องง่ายๆจ้าพระเอกชี้ให้ดูพระเอกในเรื่องที่หน้าตาดูไม่ได้แต่เป็นคนลงทุนบอกว่าไม่เห็นตัวเองในเรื่องนี้หรอกเพราะเป็นแค่สแตนด์อินนางเอกยังตบไหล่ปลอบว่าพระเอกหลอกกว่าตั้งเยอะพระเอกอมยิ้มบอกว่าขอบใจนะจะไม่เก็บเงินที่จับตัวเมื่อกี้ก็แล้วกันแหมเอาทุกเม็ดแล้วนางเอกก็โทรมาหาหมิงหมิงดึกๆอีกแล้วเพราะว่าออกแบบตัวละครชายหนุ่มสุดหล่อในชุดอาบน้ำพอเพื่อนถามว่าไปทวงเงินมาหรือยังนางเอกก็บอกว่าแพ้ทางแล้วแหละแถมยังหาเหตุผลให้การคิดเงินเพิ่มของพระเอกดิบดีแล้วก็ร่ำร้องให้เพื่อนช่วยด้วยหมิงหมิงเลยบอกว่าให้เพิ่มข้อกำหนดไปว่าถ้าไม่ใช่แตะตัวโดยตรงห้ามคิดเงินนางเอกก็เชื่อฟังทำตามทันทีแล้วคืนนั้นนางเอกก็เอาพระเอกไปฝันถึงอีกแล้วค่ะว่าอยู่ด้วยกันในห้องอาบน้ำในฝันยังจูบกับพระเอกเบาๆไปด้วยพอตื่นมาก็คิดว่าจะสู้หน้ายังไงปรากฏว่าพระเอกใส่สเวตเตอร์ที่เป็นรูมาเพียบบอกว่าถ้าแตะตัวกันได้ก็คือจะโดนชาร์จ 80% ลดไปตั้งเยอะนางเอกก็เลยไปเปลี่ยนชุดใส่เสื้อหนาวพร้อมหมวกมาจนเต็มยศกะว่าไม่โดนตัวแน่แต่พอแม่เห็นก็จะลากไปหาหมอเพราะนางเอกพูดมั่วๆไปว่าเป็นภูมิแพ้จนพระเอกขำนางเอกส่งสายตาให้พระเอกช่วยพระเอกก็เลยลุกมาบอกว่านางเอกไม่ได้ป่วยหรอกบอกว่าที่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้คือลดน้ำหนักด้วยการให้เหงื่อออกพ่อกับแม่งงแต่ก็ปล่อยผ่านเพราะคิดว่าลูกสาวเพิ่งจะสนใจรักษาหุ่นนางเอกขอบคุณที่พระเอกช่วยแต่พระเอกทวงเงินเป็นค่าตอบแทนถึงเวลาเข้าเที่ยงสองคนนี้เชิดใส่กันแต่ก็ยังต้องแกล้งควงกันต่อหน้าพ่อแม่วันนี้เป็นวันทำความสะอาดใหญ่นางเอกรีบแขวะว่าอย่ามาคิดเงินกันอีกล่ะพอถึงเวลากินข้าวแม่เห็นนางเอกใส่ถุงมือก็รีบถอดออกนางเอกหน่อยมากเพราะกลัวจะมือไปโดนพระเอกจนต้องจ่ายตังค์จะเลิกกินพระเอกก็เลยแกล้งขัดขาให้นางเอกล้มลงมาในอ้อมกอดนางเอกหงุดหงิดเดินเข้าห้องไปเลยส่วนพระเอกก็ตามมาทวงเงิน นางเอกโมโหแต่ก็ต้องยอมโอนเงินไปให้แล้วสั่งให้พระเอกออกไปจากห้องนางซะพระเอกทำหน้าเป็นแต่ออกมาจากห้องแล้วกลับทำหน้าเศร้าคิดว่าให้งานนี้จบลงนางเอกจะได้ไม่ต้องคิดอะไรกับตัวเองพอตกเย็นแม่ให้นางเอกไปเรียกพระเอกมากินข้าวเพราะวันนี้พระเอกออกแรงช่วยงานเยอะมาก
แม่บอกว่าจบงานนี้แล้วให้แต่งกันซะจนนางเอกงงว่าใครลูกแม่กันแน่เนี่ยพระเอกแกล้งพูดว่าวันนี้ตัวเองทำงานจบแล้วถ้าให้ออกไปแสดงจะคิดเป็นOTค่าแรง2 เท่านางเอกโมโหชี้หน้าด่าแต่พระเอกรายยาวว่าเล่นละครพวกนี้ใช้พลังงานเยอะมากนางเอกบอกไม่กินก็เรื่องของนายแต่ออกไปแป๊บเดียวก็โดนแม่ด่าให้ตามพระเอกมากินข้าวจนนางเอกต้องยอมจ่ายOT 2 เท่าให้พระเอกไปแล้วนางเอกก็โมโหมาลงกับตุ๊กตาน้องเป็ดเกือบฆาตกรรมน้องแล้วปรากฏว่าลูกนางออกสกินลิมิเต็ดชุดใหม่ในเกมแต่ว่าเงินในบัตรนางไม่พอนางเอกเพิ่งรู้ตัวว่าเงินสะสมของนางหมดไปแล้วคืนนั้นนางเอกย่องมาห้องพระเอกจะมาจับจุดอ่อนเขากำลังจะหยิบมือถือมาสแกนหน้าพระเอกก็พลิกตัวดึงนางเอกมากอดจนนางเอกใจเต้นนางเอกรีบเพ่นออกไปแต่พระเอกกลับนอนอมยิ้มตัวเองก็ใจเต้นเหมือนกันนางเอกกลับมานั่งด่าว่าตกหลุมพรางความหล่ออีกแล้วต่อไปนางต้องห้ามพลาดวันรุ่งขึ้นนางเอกย่องเข้ามาหยิบมือถือพระเอกดูแต่ก็ไม่มีรหัสพอเปิดมาเห็นว่ามีแชทคุยกับสาวหลายคนก็ด่าว่าคนเจ้าชู้หลายใจพระเอกเดินออกมาจากห้องน้ำพอดีในชุดคลุมนางเอกก็เลิกลักเลยพอออกมาจากห้องนางเอกก็เอาแชทมาโชว์บอกยุ่งมากเลยสินะพระเอกบอกว่าจะมาแอบดูมือถือทั้งที่ไม่มีรหัสได้ยังไงแต่นางเอกก็หาเรื่องที่พระเอกไปรับงานถ่ายรูปโน่นนี่ที่สำคัญคือสัญญากับนางเยอะแยะสุดนางโดนรังแกเก็บเงินเพิ่มอยู่คนเดียวแล้วก็บอกว่านางจะร้องเรียนให้ได้แม่นางเอกเก็บข้าวของจะออกจากบ้านไปอยู่โรงแรมอยากให้ลูกสาวกับแฟนได้จู่จีกันส่วนนางเอกก็พูดจริงจังกับพระเอกว่านางไม่ได้ทำอะไรไม่ดีซะหน่อยทำไมต้องทำกับนางแบบนี้พระเอกก็เลยพูดว่าที่บอกว่าห้ามตกหลุมรักไงพระเอกแค่อยากใช้วิธีนี้บอกว่าระหว่างเราเป็นแค่ธุรกิจเท่านั้นเรื่องที่เก็บเงินเกินมาสุดท้ายกะจะคืนให้เพราะไม่อยากให้นางเอกที่เจอผู้ชายมาน้อยมาตกหลุมรักตัวเองนางเอกขึ้นเลยถามว่านางไปตกหลุมรักตอนไหนที่เห็นหน้าแดงก็เพราะว่านางมีแรงบันดาลใจต่างหากแล้วก็บอกความจริงว่าเอาพระเอกเป็นแบบว่าตัวละครในเกมเสร็จแล้วก็ทวงเงินจ้าพระเอกฟังแล้วก็หัวจะปวดพระเอกบอกว่าถ้างั้นก็จบธุรกิจกันแค่นี้แล้วเดินไปเก็บของกลับบ้านเพราะนางเอกก็ดูมือถือตัวเองนี่คือล้ำเส้นแล้วจบกันแค่นี้ก็ดีแล้วนางเอกพยายามห้ามหาข้ออ้างให้ตัวเองว่ายังต้องการใช้พระเอกเป็นแรงบันดาลใจสุดท้ายนางเอกพยายามง้อว่าต้องให้พระเอกไปช่วยเป็นแฟนปลอมๆในงานเลี้ยงรุ่นจนตัวเองเกิดเอวเคล็ดพระเอกเอาปืนนวดมานวดให้จู่ๆป้าหว่างข้างบ้านก็โผล่มาเอาของมาให้แต่ป้าเห็นท่านางเอกเจ็บเอวก็มโนว่าท้องถามว่าพระเอกดีด้วยไหมอย่าตามใจกันเกินไปล่ะพอรู้ว่านางเอกแค่เอวเคล็ดก็ช่วยนวดให้แต่อาการยิ่งหนักกว่าเดิมคืนนั้นนางเอกไม่ยอมจ่ายเงินค่าแรงจนกว่าพระเอกจะยอมไปงานเลี้ยงรุ่นด้วยแบบว่าไม่อยากหน้าแตกต่อหน้าเพื่อนๆขู่ด้วยว่าถ้าไม่ทำจะไปเขียนรีวิวแย่ๆให้นางเอกกำลังจะประชุมพระเอกก็ถอดเสื้อเดินมาให้ช่วยวัดตัวอีกแล้วไม่รู้เลยว่าตัวเองลืมปิดกล้องพระเอกกำลังทำงานแอปเป็นแฟนปลอมๆให้ลูกค้ากำลังวิดีโอคอลกันอยู่นางเอกก็โผล่เข้ามาเล่นละครว่าเป็นแฟนลับที่อยู่กันมาปีหนึ่งทำเอาลูกค้าโกรธมากจะรีวิวแย่ๆลงกลุ่มให้พระเอกโดนเทงานซะนางเอกแกล้งเอาคืนที่เมื่อวานพระเอกทำให้นางโดนลือว่ากลายเป็นสาวเร่าร้อนแล้วสองคนนี้ก็ยุมหัวกันยกใหญ่พระเอกหงุดหงิดจะกลับให้ได้จนนางเอกขอร้องว่าให้อยู่ช่วยหน่อยเพราะตัวเองกลัวเผยเหยียนสุดๆตอนมหาลัยเผยเหยียนคือตามตื้อขอความรักนางเอกตลอดให้มาเป็นผู้หญิงของตัวเองแล้วถึงขั้นคุกคามแบบมั่นหน้าจนนางเอกเป็นปมในใจไม่อยากใกล้ชิดผู้ชายพระเอกบอกงั้นก็ไม่ต้องไปสิเอวก็ยังไม่หายนางเอกง้ออยู่ดีๆก็ได้เมสเสจแล้วพูดว่ามีคนช่วยนางแทนแล้วก็ได้นางเอกไปงานเลี้ยงรุ่นแบบท่าทางน้อยจัดแล้วหมิงก็ดันโทรมาบอกว่ามาไม่ได้แล้วนางเอกกะจะรีบเพนกลับแต่โดนเพื่อนลากไว้ให้เล่นเกมกันความซวยคือนางเอกแพ้ต้องดื่มแลกแก้วกับเผยเหยียนตอนที่กำลังจะโดนคุกคามอีกแล้วพระเอกก็โผล่มาช่วยแบบหล่อมากลูบหัวนางเอกเบาๆด้วยก่อนกระซิบว่าต้องได้ทิปเยอะๆเลยนะแล้วพระเอกก็ให้นางเอกขี่หลังกลับบ้านคืนนั้นนางเอกอารมณ์ดีเพราะพระเอกคืนเงินให้หมดแล้วสองคนนี้ก็เอาเหล้าบ๊วยออกมาดื่มกันที่บ้านดื่มจนเมาพระเอกก็ยังพูดว่าอย่ามารักกันที่ทำงานนี้เพราะหาเงินเลี้ยงตัวเองเรื่องที่เป็นเด็กกำพร้าก็เป็นเรื่องจริงนางเอกเลยลุกมาบอกว่าต่อไปนี้จะไม่คิดเล็กคิดน้อยหาเรื่องอีกพระเอกควักสัญญาฉบับใหม่ออกมาให้เซ็นเป็นสัญญาอยู่ร่วมห้องที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับว่าโสดงานบ้านหารครึ่งพระเอกบอกว่าสัญญาฉบับนี้ช่วยตัวเองได้มากสุดๆนางเอกยังคิดว่าฝันไปด่าว่าพระเอกมาเข้าฝันนางอีกแล้วก่อนจะดึงพระเอกมาจูบเบาๆแล้วก็หลับไปเลยทิ้งพระเอกให้ยืนใจเต้นอยู่คนเดียวนางเอกตื่นมาอีกทีกำลังนอนซบพระเอกที่เปลือยอกอยู่ตื่นมาก็กรีดแตกว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแถมยังคุ้นเคยอีกต่างห
ากพระเอกงงเงียบอกไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่เปลือยอกก็เพราะนางเอกอ้วกใส่แต่ไม่กล้าพูดว่าที่มานอนนี่เพราะนางเอกกอดไว้ไม่ปล่อยนางเอกจำอะไรไม่ได้สักนิดพระเอกบ่นพึมพำว่ามีแต่ตัวเองที่เสียเปรียบนางเอกวิ่งปรูดไปเปิดประตูที่มีคนมาพระเอกถึงกับงงว่าเอลเคล็ดหายตอนไหนวะหมิงหมิงมาเคาะประตูหน้าพร้อมหนุ่มน่ารักและน้องหมาไซบีเรียนฮัสกี้ตัวหนึ่งหมิงหมิงแซวนางเอกที่สภาพไม่เรียบร้อยว่าเสร็จพระเอกไปแล้วหรอหมิงหมิงบอกว่านี่มาเซอร์ไพรส์แต่ที่จริงโดนพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านหนุ่มน้อยคนนี้ชื่อหลินเคอร์เป็นแฟนนางจนนางเอกแอบด่าที่เพื่อนทรยศไหนว่าจะโสดด้วยกันอ้าวสงสัยจะโดนพ่อแม่ไล่ออกมาเพราะมีแฟนเด็กหลินเคอร์ก็แบบหนุ่มแนวหมาน้อยตาโตเอาใจเป็นเด็กๆจนนางเอกยอมตกปากรับคำให้อยู่ด้วยก็ได้พระเอกโผล่มาบอกรู้จักกันหลินเคอร์รีบบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมห้องบอกเรียนการแสดงเหมือนกันแถมยังแซวว่าพระเอกเป็นดอกไม้ที่โดดเด่นในมอจนนางเอกรู้สึกแม่งส่วนพระเอกด่าเบาๆว่าหลินเคอร์นี่มันขี้แพ้หลินเคอร์หันไปเอาใจหมิงหมิงใหญ่บอกว่าถึงเรียนสู้พระเอกไม่ได้แต่โชคดีกว่าพระเอกเยอะพระเอกกำหมัดแล้วนะหลินเคอร์บอกว่าไปเป็นตัวประกอบมาตั้งแต่เด็กแต่ก็ยังไม่ไปไหนเรียกว่าคงไม่มีวันจะได้ดิบได้ดีจนสาวๆต้องรีบเอาใจพระเอกเดินมาคุยกับหมิงหมิงว่าทำไมไม่บอกนางเอกเรื่องตัวตนหลินเคอร์หมิงหมิงบอกว่านี่มันเรื่องของนางกับเพื่อนพระเอกเป็นแค่แฟนเช่าจะมาล้ำเส้นเป็นห่วงอะไรบอกให้ไปอยู่ห่างๆเลยนะแล้วพระเอกก็มาถามหลินเคอร์ว่านี่มันเรื่องอะไรกันก่อนจะเตือนว่าอยากให้มันเกินขอบเขตแล้วบอกคาแรคเตอร์หลินเคอร์มันเอาไปแล้วมีหน้าผลประกอบการถึงแพ้หลุดลุ่ยอ้าวที่แท้อาชีพเดียวกันส่วนหลินเคอร์ก็เถียงว่าแบบนี้แหละที่หมิงหมิงชอบนางเอกออกมาอีกทีบ้านก็สะอาดเอี่ยมอ่องจนนางเอกตาวาวหมิงหมิงรีบบอกว่าหลินเคอร์เป็นคนทำทั้งหมดนางเอกเพ้อเลยเพราะบ้านนางไม่เคยสะอาดแบบนี้หลินเคอร์ยังทำกับข้าวมาเสิร์ฟแบบไม่ธรรมดาอาหารเช้านะมีทั้งฮะเก่าแกงจืดโจ๊กรังนกโอ้โหนางเอกโดนตกไปเต็มๆขนาดแม่นางเป็นเชฟเพราะอยู่กับพระเอกได้กินแต่อกไก่กับสลัดรังนกเนี่ยหลินเคอร์ตื่นมาแช่น้ำตั้งกะตีสามสุดๆไปเลยสิคะแต่พระเอกไม่สนเดินมานั่งแล้วสั่งอาหารเช้า1ที่ทันทีนางเอกหน้าตึงถามว่าไม่รู้สึกอะไรเหรอพระเอกก็ยังบอกเฉยๆแต่เนี่ยก็ฝีมืองันๆจนนางเอกเซ็งตอนกลางวันสองสาวนั่งเล่นเกมด้วยกันอย่างเมามันส่วนพระเอกยืนท่องบทอยู่หลินเคอร์เอาผลไม้มาป้อนถึงปากจนหมิงหมิงจูบแก้มเป็นรางวัลนางเอกเห็นก็อิจฉาบอกให้รินโคกมาให้นางบ้างแต่พระเอกไม่สนบอกโคกไม่ดีต่อสุขภาพนางเอกขอกาแฟพระเอกก็สวนว่าให้ไปขอหลินเคอร์ไปอิจฉาจนหาเรื่องพระเอกหมิงหมิงต้องลากนางเอกเข้ามาคุยในห้องถามว่าที่นางไม่มีความสุขขนาดนี้คืออะไรนางเอกบ่นว่าแฟนตัวจริงนี่มันดีกว่าแฟนเช่าจริงๆแล้วถามว่านางเรียกร้องมากไปหรอหมิงหมิงได้แต่หัวเราะแหะหลินเคอร์ถามพระเอกว่าจะไปยั่วโมโหนางเอกทำไมนักหนาพระเอกก็บอกว่าหลินเคอร์นั่นแหละอยู่กันแค่2คนจะแข่งกันเพื่อหลินเคอร์ขิงว่าตัวเองการแสดงดีกว่ามากเดี๋ยวนางเอกก็ทิ้งพระเอกหรอกพระเอกไม่สนบอกถ้านางเอกไล่ก็ออกไปนอนโรงแรมก็ได้หลินเคอร์บอกพอเฮ้รู้จักกันมาตั้งนานถ้าไม่ชอบก็ย้ายออกไปนานแล้วก่อนจะบอกว่าพรหมลิขิตหายากนะทำอะไรก็รีบลงมือซะอย่ามัวแต่อีโก้คราวนี้พระเอกไม่เถียงแล้วว่านางเอกกับหมิงหมิงเล่นเกมกันแต่นางเอกแพ้เละเทะบอกว่าสกิลเพื่อนแบบนี้ไม่มีทางเป็นไปได้หมิงหมิงบอกว่าจ่ายเงินเพิ่มสกินเอาอย่านางเอกโกรธเพราะจะไม่เติมเงินง่ายๆหลังโดนพระเอกหลอกไปเยอะหมิงหมิงช็อกที่เพื่อนเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยขอดูสัญญาพอเห็นก็ขึ้นแทนเพราะเก็บยุบยิบไปหมดแต่นางเอกออกรับแทนทุกอย่างหมิงหมิงก็เลยลุกมาบอกว่ามีเรื่องจะสารภาพเช่นกันแต่นางเอกสนทันทีว่ารู้แล้วว่าเพื่อนใช้สูตรโกงหมิงหมิงบอกว่าไม่ใช่นางจะบอกว่าหลินเคอร์เป็นแฟนเช่าเหมือนพระเอกคือตอนที่หาให้นางเอกตัวเองก็ไปถูกใจหลินเคอร์เพราะนางชอบสไตล์นี้ตอนแรกจะหาให้นางเอกก็เลยเลื่อนผ่านไปเอาพระเอกที่เป็นรองมาแทนโอ้คือรู้สึกผิดเพราะเลือกผู้ก่อนเพื่อนเนาะหมิงหมิงบอกว่างั้นมาแลกกันก็ได้แต่นางเอกก็ไม่เอาจนหมิงหมิงเหล่ว่าไม่ได้ชอบเขาไปแล้วหรอนางเอกบอกว่าไม่เสียงสูงหมิงหมิงบอกว่าจะช่วยสั่งสอนให้พระเอกเป็นแฟนสุดเลิศแบบหลินเคอร์ให้เองพระเอกกำลังจะเคาะประตูได้ยินหมิงหมิงวางแผนแข่งกันแต่จะให้หลินเคอร์ชนะจะได้เซ็นสัญญาขายตัวฉบับใหม่นางเอกก็ยังไม่อยากเอาด้วยบอกว่าพระเอกอาจจะไม่เล่นด้วยก็ได้หมิงหมิงบอกว่าถ้าไม่ยอมก็ให้ออกจากบ้านไปดิพระเอกได้ยินก็คิดในใจว่าอยากให้อยู่ก็ต้องอยู่อยากให้ไปตัวเองก็ต้องไปหรอส่วนนางเอกไม่อยากทำแต่พอได้ยินว่าสัญญาเนี้ยจะทำให้พระเอกอ่อนโยนว่าง่ายเอาใจเหมือนหลินเคอร์ก็ลังเลแล้วพระเอกก็ไปเก็บกระเป๋าทุกอย่างบอกหลินเคอร์ว่าจะไปแล้วเพราะได้ยินพวกสาวๆพูดว่าไม่ต้องการแฟนเช่าตัวเองก็ไปดีกว่าไม่ต้องรอให้คนมาไล่ระหว่าง
างเถอะว่าคนต่อไปต้องเป็นแกหลินเคอร์รีบหาพันธมิตรบอกงั้นมาร่วมมือกันดีกว่าในเมื่อเราสองคนไม่อยากจากไปก็มาร่วมมือกันระยะสั้นตอนแรกพระเอกไม่เอาด้วยแต่หลินเคอร์เอาเรื่องรีวิวมาล่อบอกว่าถ้าอยู่ต่อจะทำให้นางเอกรีวิวเลิศๆให้คราวนี้พระเอกก็ตกลงอย่างไวเลยค่ะหมิงหมิงเรียกทุกคนมาคุยกันบอกตอนนี้นางเอกเท่านั้นที่ต้องการเช่าแฟนเลยให้ทั้งคู่แข่งกันคนชนะถึงจะได้อยู่ต่อได้เซ็นสัญญาอยู่ร่วมบ้านต้องทำตัวดีๆปัดกวาดเช็ดถูดูแลสาวๆที่เป็นผู้ตัดสินหลินเคอร์เพิ่งรู้ว่าตัวเองถูกพระเอกหลอกให้หลงกลนี่มันกับดักของพระเอกคนเดียวจัดๆแล้วก็รีบตอบตกลงแข่งขันทันทีพระเอกนางหงิกที่หลินเคอร์รู้ตัวแล้วก็ตกลงเข้าร่วมด้วยก่อนจะหันไปมองหลินเคอร์ส่งสายตาเปรี้ยหมิงหมิงพานางเอกมาประกาศว่าการตัดสินของกรรมการหรือพวกนางสองคนถือเป็นที่สิ้นสุดหลินเคอรีบตอบรับส่วนพระเอกกอดอกฟังเงียบๆหมิงหมิงให้เริ่มจากฝีมือการทำครัวเพราะผู้ชายยุคใหม่ต้องเข้าสังคมและทำกับข้าวได้นี่คือการแข่งตามหาแฟนในฝันที่ดีที่สุดนางเอกยกมือถามทันทีว่ายังต้องแข่งอีกหรอแค่นี้หลินเคอก็ชนะแล้วหมิงหมิงบอกว่าต้องให้โอกาสพระเอกสู้ก่อนส่วนพระเอกหน้าบูดเป็นตูดหมึกคิดในใจว่าถ้างั้นก็อย่าโทษที่ใช้วิธีในแบบของตัวเองก่อนจะหันไปมองโต๊ะทำครัวที่วางของไว้เต็มหมิงหมิงยังเพิ่มกฎว่าตอนไปเอาของต้องเดิน3ขาคู่กับพวกนางตอนกลับมาก็ต้องใช้พรมผืนใหญ่เอาก้นถ่ายๆไปนี่มันกีฬาเด็กประถมจัดๆทุกคนเอ๋ยด่านแรกมาถึงพระเอกก็อุ้มนางเอกตัวลอยไม่เดินแล้วจ้า3ขาแล้วก็กวาดเครื่องปรุงไปหมดก่อนจะวิ่งไปด่าน2หลินเคอร์ตามมาทีหลังแต่ก็ตามทันแล้ว2หนุ่มก็หยุมหัวกันบนพรมยกใหญ่หมิงหมิงแอบเมาว่านี่คือการแข่งว่าหน้าท้องใครแข็งแรงกว่าอุ้ย2 สาวลามกมองตามตายิ้มกริ่มกันใหญ่ส่วนตอนทำอาหารหลินเคอร์ก็ชนะขาดลอยเพราะต่อให้ไม่มีเครื่องปรุงก็ยังใช้เปลือกกุ้งกับสาหร่ายปรุงรสฮักเก่าออกมาได้อย่างดีส่วนพระเอกทำมาม่าราเมงใส่อกไก่และสแปมทูน่ากระป๋องไหวปะเนี่ยพระเอกแพ้หลุดรุ่ยเลยโดนให้เซ็นสัญญาแฟนเช่าฉบับใหม่ที่ต้องยอมนางเอกทุกอย่างดูแลอย่างดีทั้งเสื้อผ้าอาหารแล้วยังต้องทำตามคำขอที่นางเอกบอกด้วยหลินเคอร์จิกว่าง่ายจะตายนี่ก็เป็นสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วส่วนหมิงหมิงยิ้มกริ่มอย่างผู้ชนะวันต่อมานางเอกปวดเอวก็เลยใช้พระเอกเสิร์ฟนมเสิร์ฟผลไม้พร้อมนวดเอวไม่พอยังจะให้พระเอกป้อนผลไม้ให้อีกจนพระเอกไม่ทนเดินหนีกลับห้องส่วนนางเอกก็หน้าหงอยเพราะนางไม่ได้ต้องการแบบนี้พระเอกหน้าตึงกลับมาถอนหายใจแบบหมดความอดทนบอกหลินเคอร์ว่าแต่ละคู่ก็มีวิธีการคบกันแล้วตัวเองก็ไม่ชอบถูกบังคับแบบนี้ก่อนจะเดินไปเก็บกระเป๋าเลยหลินเคอร์ถึงกับอ้าปากค้างคืนนั้นพระเอกออกมานั่งดื่มด้วยความเซ็งนางเอกเดินมาถามว่าให้เอาใจนางมันยากขนาดนั้นเลยหรอพระเอกบอกว่าตัวเองเป็นแฟนเช่าไม่ใช่พี่เลี้ยงถ้าชอบหลินเคอร์ขนาดนั้นก็ให้หลินเคอร์มาแทนตัวเองเลยพรุ่งนี้พระเอกจะย้ายออกแล้วเพราะสัญญาก็ไม่ได้เขียนว่าจะหยุดเมื่อไหร่นางเอกตกใจถามว่าจะไปทำไมพระเอกก็บอกว่าตัวเองควรไปตั้งนานแล้วที่ผ่านมาคงหลงผิดแต่คิดได้ตอนนี้ก็ยังไม่สายนางเอกหาว่าพระเอกขี้ขลาดที่หนีไปหลังเซ็นสัญญาพระเอกก็ขึ้นเสียงเหมือนกันว่าใช่เพราะตั้งแต่หลินเคอร์มานางเอกก็เอาแต่เปรียบเทียบลับหลังทุกวันในใจนางเอกพระเอกไม่ใช่แฟนที่ดีแบบนั้นแต่ตัวเองก็ไม่ได้อยากจะเป็นหลินเคอร์ก่อนเดินหนีไปนางเอกมาเล่าให้หมิงหมิงฟังในห้องท่าทางหงอยมากหมิงหมิงบอกคิดไม่ถึงเลยว่าพระเอกจะรักศักดิ์ศรีขนาดนี้แต่ก็ดีเหมือนกันก็ได้ทีเปลี่ยนแฟนเลยไงไหนๆนางเอกก็ไม่ได้ชอบนางเอกจะลุกมาเถียงก็อึ้งบอกไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ได้อยากให้พระเอกไปหาเรื่องแถว่าอยากเก็บข้อมูลเพิ่มจนหมิงหมิงชักแม่งถามว่านางเอกคิดอะไรหรือเปล่าหลินเคอร์ก็มาหาทั้งคู่น้องมาถามว่าพวกสาวๆไม่พอใจพระเอกใช่ไหมแต่ที่จริงพระเอกเป็นคนใช้ได้นะหมิงหมิงยังด่าว่าชนะแล้วยังจะมาพูดแทนคนอื่นทำไมหลินเคอร์บอกว่าตัวเองอยากชนะอย่างยุติธรรมต่างหากแล้วถามว่าที่พี่ๆไม่ชอบพระเอกก่อนนี้เพราะเรื่องเก็บเงินมากเกินไปใช่ไหมหมิงหมิงยอมรับว่าใช่โยนสัญญาให้ดูแล้วบ่นว่าเห็นเพื่อนนางเป็นแหล่งหาเงินหรือไงจะไม่ให้โกรธได้ยังไงก่อนหลินเคอร์อ่านแล้วก็ถามว่ายังไงพระเอกก็โอนเงินเกินคืนให้หมดแล้วใช่ไหมบอกที่จริงตัวเองรู้ว่าทำไมพระเอกทำแบบนี้เดิมบ้านพระเอกยากจนมากแต่พระเอกมีพรสวรรค์ด้านการแสดงสอบเข้ามหาลัยการละครได้ด้วยตัวเองเลยต้องทั้งทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยอย่างหนักตอนปี3บังเอิญได้มาทำงานแฟนเช่าแต่แล้วกลับมีสาวคนนึงเช่าพระเอกไปเดือนนึงแล้วก็รักพระเอกเข้าอย่างจัง
งจบงานแล้วตามตือยิ่งกว่าปาปารัสซี่แถมยังบุกมามหาลัยไปจนฆ่าตัวตายทำให้เรื่องที่พระเอกทำงานแบบนี้เปิดเผยมหาลัยไม่เอาเรื่องแต่ก็ห้ามทำงานนี้อีกนางเอกฟังจนน้ำตาร่วงต่อมาพระเอกได้ทำงานละครบ้างแต่เพราะผิดสัญญาโดยไม่ได้ตั้งใจก็เลยต้องทำงานต่อไปเพื่อหาเงินมาชดใช้ค่าสัญญาแต่ไม่ว่ายังไงพระเอกจะมีกฎเหล็กคือห้ามไม่ให้ลูกค้าตกหลุมรักตัวเองเด็ดขาดเพราะกลัวฝังใจพระเอกก็เลยใช้วิธีสุดตรงแบบนี้หลินเคอร์บอกว่านางเอกไม่ต้องทำอะไรพอจบภารกิจพระเอกคงคืนเงินให้เองถึงพระเอกจะมีปัญหามากมายแต่ก็ไม่ใช่คนแบบที่พวกนางเอกคิดแน่ๆพอหลินเคอร์ออกไปแล้วหมิงหมิงเพิ่งเห็นนางเอกร้องไห้อย่างหนักส่วนนางเอกก็หันไปมองรูปวาดของพระเอกที่ตัวเองวาดไว้คิดถึงเรื่องดีๆที่พระเอกทำให้วันรุ่งขึ้นนางเอกมาดักรอพระเอกที่ลากกระเป๋าจะออกจากบ้านบอกว่ามาส่งปกติเราสองคนหยุมหัวกันทุกทีนานๆจะได้คุยกันดีๆสักครั้งแล้วนางเอกก็ขอโทษที่รู้ว่าการแข่งขันตั้งใจเล่นงานพระเอกก็ไม่ห้ามทั้งที่พระเอกก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วแต่นางเรียกร้องมากไปขอโทษที่เอาแต่ใจพระเอกอมยิ้มบอกว่านางเอกเป็นพี่สาวใส่เปมีสิทธิ์เรียกร้องถ้าเจอแบบหลินเคอร์ก็ดีไปเรียกได้ว่าโชคร้ายที่มาเจอตัวเองนางเอกเอาภาพวาดมาให้เป็นของขวัญจากลาน้ำตาคลอบอกนางวาดไว้วันที่เจอเผยเหยียนหลังจากนั้นพระเอกก็ช่วยนางตลอดที่จริงนางอยากขอบคุณและถึงบางทีจะอิจฉาหมิงหมิงแต่ก็ไม่เคยอยากเปลี่ยนตัวพระเอกเลยพอพระเอกดูรูปก็ถามว่านี่ตัวเองจริงหรอนางเอกพยักหน้ารับแล้วถามว่ายังจะไปอีกไหมโถมีคนใจอ่อนในที่สุดทั้ง4ก็มาตั้งแคมป์กันข้างนอกพระเอกช่วยนางเอกถือของด้วยนะแต่ก็ยังปากแข็งบอกเห็นนางเอกเจ็บเอวก็เลยอยากทำความดีหลินเคยย่างบาร์บีคิวให้สาวๆกินแล้วก็หันไปอมยิ้มแบบเป็นต่อใส่พระเอกแต่ทั้ง4ก็เล่นกันสนุกมากตกค่ำหมิงหมิงลากนางเอกมาเมาถามว่าไปทำอะไรมาจู่ๆพระเอกเปลี่ยนเป็นคนละคนเฉยนางเอกบอกไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นพวกผู้ชายปากแข็งไปเองละมั่งหมิงหมิงยิ้มเจ้าเล่ห์บอกว่าถ้านางเอกจะคบกับพระเอกจริงนางก็อนุมัติเมื่อก่อนไม่ชอบแต่ตอนนี้ให้ผ่านแล้วจนนางเอกด่าว่าเพื่อนเหลวไหลแล้วก็วิ่งไล่กันพอหลินเคอร์ถามประซุบซิบอะไรก็ไม่ยอมบอกแล้วหมิงหมิงก็พาทุกคนเล่นเกมตั้งใจจะลองใจนางเอกแต่นางเอกไม่ยอมรับเลยสักข้อโดยเฉพาะที่มีคนที่ชอบอยู่ด้วยกันที่นี่พระเอกก็ไม่ยอมลงให้เช่นกันแต่ท่าทางจะมีใจให้เขาไปแล้วหลินเคอร์เซ็งสุดพยายามส่งสายตาบอกใบให้หมิงหมิงแต่พี่สาวก็ไม่สนสักนิดเพราะมัวแต่จะปิดนางเอกอยู่หมิงหมิงสั่งนางเอกให้ดื่มเหล้าลงโทษแต่สุดท้ายหมิงหมิงก็เมาไม่ต่างนางเอกเมาแล้วอยากดูดาวพอพระเอกจะลากนางเอกไปนอนนางเอกก็วอแววว่าที่เล่นเกมตะกี้ใครคือจูบแรกของพระเอกดุนางเอกเบาๆว่าโง่ก่อนจะก้มลงมาจูบส่วนนางเอกก็จูบกลับไปแบบหวานมากเช้ามาก็นางเอกก็มานั่งขืนใจเต้นอยู่คนเดียวคิดว่าตัวเองฝันไปพอออกมาเจอพระเอกนอกห้องก็หลบหน้าหมิงหมิงตื่นมาเห็นหลินเคอร์ไม่ยอมทำข้าวเช้าก็งงอ้าวมีหนุ่มน้อยงอนหมิงหมิงไปถามนางเอกที่กำลังนั่งสมาธิรวบรวมจิตฟุ้งซ่านอยู่มีพระเอกนั่งหงุดหงิดอยู่อีกคนไม่ไกลไม่ทันไรพ่อนางเอกก็แวะมาเยี่ยมหลังจากออกไปได้4วันหมิงหมิงกับหลินเคอร์ลากหมาน้อยฮัสกี้ไปแอบที่ระเบียงทันทีส่วนพระเอกก็เลือกลักมากนางเอกรีบอ้อนว่าคิดถึงพ่อแต่พ่อเห็นขนมน้องหมาวางอยู่ก็เกิดอยากกินขึ้นมานางเอกรีบห้ามว่าขนมกินเล่นนางเอกแคลอรี่สูงพ่ออยากกินดีกว่าพ่อเลยบอกว่าจะยืนดูลูกกินก็พอ พระเอกนางเอกก็เลยต้องกล้ำกลืนฝืนทนกินขนมน้องหมาไปคนละชิ้นหน้าตาเย่เก๋มากๆพอน้องหมารู้ว่ามีคนแย่งขนมก็เห่าจนหมิงหมิงกับหลินเคอร์รีบเอามืออุดปากน้องไว้ส่วนพ่อก็พยายามตามหาน้องหมากว่านางเอกจะพยายามให้พ่อกลับไปได้ก็แทบแย่โอ๊ยไหวปะเนี่ยส่วนแม่ที่อยู่โรงแรมทำความสะอาดเสื้อผ้าพ่อแล้วก็แปลกใจที่มีขนหมาติดมาตามกางเกงพ่ออย่างเพียบหมิงหมิงกับนางเอกนั่งทำงานกันหนักมากเพราะเกมกำลังจะออกวางขายแล้วจู่ๆนางเอกก็ดีใจเพราะลู่จื่อห้าวส่งคำเชิญเทศกาลโคมไฟมาให้นี่คือพระเอกในเกมด้วยรักและเงินตราที่นางเอกเพ้อหนักมากทั้งที่มันคือเกมจีบหนุ่มเดิมนางเป็นสายโอตาคุงี้นางเอกก็คือเติมเงินเล่นเกมนี้รัวๆหมิงหมิงเห็นแล้วก็เอาบ้างแล้วก็ไปเลือกหนุ่มเกมชื่อไปเสี่ยวเป็นแนวหนุ่มหมาน้อยน่ารักอีกแล้วจนนางเอกแซวแล้วสองสาวก็หมกมุ่นเล่นเกมกันใหญ่พระเอกเดินมาเห็นหลินเคอร์แอบดูก็ถามว่าสาวๆทำอะไรกันเห็นวุ่นกันตลอดพอรู้ว่าเล่นเกมจีบหนุ่มก็บ่นว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยนะหลินเคอร์สั่งสอนว่าเนี่ยแหละทาร์เก็ตกรุ๊ปเลยนะอายุก็ได้อยู่เมืองใหญ่งานก็ยุ่งที่สำคัญเงินถึงพระเอกยังงงว่าแต่ทั้งคู่ทำงานบริษัทเกมโปรดิวเซอร์ก็ตกหลุมเกมได้เหมือนกันพอหลินเคอร์ไปแย่งเอาใจไม่ได้ผลก็มาบ่นกัน2คนกับพระเอกว่าแค่ตัวละคร2มิติ2สาวเลยแท็กทีมกันว่าอะไรหนุ่มในนั้นหล่ออมตะตลอดการหน้าท้องก็แน่นเล่นเบื่อแล้วยังเอาบัญชีเกมไปขายได้อีกที่สำคัญ
รักเดียวใจเดียวไม่เหมือนหนุ่มในชีวิตจริงที่ต้องเสี่ยงกับการเปลี่ยนใจเร็วๆไปมา2คนนี้เพ้อกันใหญ่แล้วอกันไม่หยุดพระเอกกับหลินเคอร์สุมหัวกันหน้าเครียดบอกเราต้องร่วมมือกันสู้ตัวละครในเกมก่อนจะมาแข่งกันเองแล้วก็เริ่มไปดูเกมเพื่อเข้าใจคาแรคเตอร์เกมก่อนวันต่อมานางเอกกับหมิงหมิงเดินโซเซออกมาจากห้องท่าทางเหนื่อยมากแต่พอเจอพระเอกกับหลินเคอร์สวมบทบาทตัวละครมารุกจีบก็รับไม่ได้2 สาวเรียก2 หนุ่มมานั่งเลคเชอร์ว่าขอร้องให้พอเหอะอย่าเล่นแบบตัวละครเลยเพราะมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ถึงจะชอบตัวละครแต่ไม่ชอบให้ผู้ชายจริงๆมาทำแบบเดียวกันซับซ้อนย้อนแย้งบอกถึงยังไงตัวละครก็น่ารักกว่าแล้วพวกนางก็เต็มใจจ่ายให้มากกว่าด้วยคราวนี้พระเอกทำใส่ตาจริงจังบ้างถามว่าทำไมทั้งคู่ไม่ทำเกมจีบหนุ่มเองบ้างล่ะถ้าเอาแต่เปย์ชาวบ้านแบบเนี้ยไม่เสียดายหรือไงนางเอกกับหมิงหมิงก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาจริงๆพระเอกเห็นนางเอกกับหมิงหมิงยังลังเลก็เลยรีบบอกว่าตัวเองกับหลินเคอร์จะเป็นนายแบบให้ขอแค่จ่ายค่าตัวก็พอแล้วก็สะกิดกันหันมาแอคท่าหล่อเพียบแบบไม่ต้องนัดหลินเคอร์ยังชมว่าพระเอกหัวไวมากพวกสาวๆหันมามองเราแล้วส่วนพระเอกก็กระซิบว่าเฉยไว้ได้เงินด้วยโว้ยในที่สุดก็ถึงวันงานเทศกาลโคมไฟพ่อแม่นางเอกกลับมาฉลองที่บ้านด้วยกันบ้านนางเอกอบอุ่นมากส่วนหมิงหมิงกลับไปยืนเหม่อที่หน้าต่างที่จริงนางก็คิดถึงพ่อแม่แหละนางเอกแอบเอาข้าวมาให้แล้วก็บอกว่าให้อยู่กันดีๆเพราะต้องออกไปดูแลพ่อแม่หมิงหมิงหง่อยน้ำตาซึมจนหลินเคอร์มาคอยปลอบตอนแรกหมิงหมิงไม่สนหันไปคุยกับหนุ่มในเกมแต่มันทำได้แค่พูดจาหวานๆเป็นได้แค่หุ่นยนต์จนหมิงหมิงบ่นว่านางเล่นเกมจนโง่แล้วหลินเคอร์แอบขำแล้วให้หมิงหมิงโทรหาพ่อแม่เถอะในใจหมิงหมิงก็รู้ว่าเป็นฝ่ายผิดที่หลอกพ่อแม่ก่อนแต่ถ้านางกลับไปง้อที่บ้านแล้วหลินเคอร์จะทำยังไงหลินเคอร์บอกไม่เป็นไรตัวเองมีตังไปอยู่โรงแรมได้ถึงสัญญาจะจบลงแล้วหลินเคอร์ไม่ได้อะไรก็อยากให้หมิงหมิงมีความสุขหมิงหมิงเลยฮึบขึ้นมาบอกว่านับแต่วันนี้หลินเคอร์นับเป็นเพื่อนแท้หลินเคอร์เซ็งว่าทำมาตั้งเยอะได้เป็นแค่เพื่อนที่จริงหลินเคอร์ตกหลุมรักหมิงหมิงตั้งแต่แรกที่เจอกันแล้วนี่เองแต่สุดท้ายหมิงหมิงก็บอกจะไม่ยอมกลับบ้านไม่ยอมก้มหัวถึงพ่อแม่จะรักนางแต่ที่นางต้องการคือความเข้าใจและความเคารพความเหงาชั่วคราวนางทนได้หลินเคอร์อมยิ้มให้บอกเป็นกำลังใจให้พี่สาวนะวันต่อมาหลินเคอร์กลับมาหนิดหนมกับหมิงหมิงเหมือนเดิมแต่นางเอกยังหมกมุ่นเล่นเกมอยู่พระเอกมองแล้วได้แต่หงุดหงิดเพราะหลินเคอร์เอาตัวรอดไปแล้วพระเอกก่อนมานั่งคุยกับน้องหมาคิดว่าตัวเองเป็นห่วงโซ่ล่างสุดของห่วงอาหารให้น้องหมาปลอบใจนางเอกเดินมาได้ยินก็แอบด่าไปอีกกลุ่มนึงนางเอกแอบถ่ายรูปพระเอกกับน้องหมาส่วนพระเอกก็มาแกล้งเล่นจนทั้งคู่มีช็อตมองตากันหมิงหมิงเห็นเข้าเลยมาขอคุยด้วยที่แท้นางเอกเล่นเกมแพ้เลยต้องยกพระเอกให้หมิงหมิง2 วันหลินเคอร์เองก็งงโวยว่าหมิงหมิงมีตัวเองแล้วนี่นาพระเอกหันไปถามนางเอกว่าไม่มีอะไรจะพูดด้วยหรอทำไมเทกันง่ายๆแบบนี้ล่ะแล้วก็โกรธเดินหนีจนนางเอกต้องตามไปง้อหมิงหมิงกับหลินเคอร์แอบยิ้มให้กันยังไงวางแผนอะไรกันเนี่ยนางเอกตามเข้าไปทั้งทุบทั้งนวดเอาใจจนพระเอกแอบยิ้มแต่ก็ยังเก๊กโหดนางเอกงอก็ไม่ยอมหายง่ายๆแล้วพระเอกก็ออกมาเดินนั่งแซะข้างๆหมิงหมิงบอกตกลงหลินเคอร์ทำเป็นงอนผันไปบอกว่าจะหาแฟนเช่าให้นางเอกเองจนนางเอกหนีเข้าห้องไปเลยบอกไม่เอาวันต่อมาพระเอกดูแลหมิงหมิงอย่างดีทั้งข้าวเช้าทั้งนวดแต่ก็ทำไปหน้าหงิกไปส่วนนางเอกมีหลินเคอร์ดูแลแต่ก็แอบเหล่มองพระเอกตลอดคิดว่าทีกับหมิงหมิงทำไมไม่เห็นจะคิดค่าสัมผัสทางกายบ้างหมิงหมิงเห็นนางเอกยังนิ่งอยู่เลยสั่งให้พระเอกเรียกตัวเองว่าพี่สาวพระเอกกัดฟันพูดจนนางเอกโมโหลุกมาชี้หน้าด่าพระเอกว่าทำงี้ได้ยังไงหลังอาหารยังมีผลไม้เตรียมไว้ให้อีกพระเอกจะป้อนหมิงหมิงนางเอกก็สุดจะทนลากเพื่อนออกมาคุยเดี๋ยวนี้ส่วนแม่นางเอกรับใส่เพื่อนบ้านที่เล่าว่าเห็นนางเอกกับแฟนจูงหมาเดินเล่นกันหมาดูแพงมากด้วยฝ่ายนางเอกลากหมิงหมิงเข้าห้องมาขอแลกคนกลับไปเหมือนเดิมหมิงหมิงแกล้งบอกคนไหนก็เหมือนกันแหละแค่แฟนเช่าจ่ายเงินแล้วก็จบหมิงหมิงก็โอเคกับพระเอกดีดินางเอกเลยลุกมาถามว่าทำไมพระเอกดีกับนางขนาดนี้หรือว่าหมิงหมิงใช้เงินเปย์หรือว่าใช้กำลังก็โดนหมิงหมิงบอกว่าผู้ชายก็ต้องสั่งสอนบางทั้งนั้นแหละบอกว่าหลินเคอร์กับพระเอกก็ไม่ต่างกันหรอกจนนางเอกเถียงทันทีว่าไม่เหมือนพระเอกทั้งเย่อหยิ่งทั้งเจ้าเล่ห์แต่ก็อ่อนโยนมากไม่ใช่ตัวแทนของหลินเคอร์ลุกมาพูดว่าพระเอกเป็นของนางแต่พอจะเดินไปเปิดประตูก็เจอ2 หนุ่มมายืนแอบฟังอยู่อุ้ยที่แท้วันก่อนหมิงหมิงมาถามพระเอกตรงๆว่าชอบนางเอกใช่ไหมพระเอกไม่ตอบแต่พูดว่าไม่ต้องห่วงตัวเองไม่มีทางล้ำเส้นหมิงหมิงกลับพูดว่าหวังให้ทั้งคู่ได้คบกันเพราะว่านางเอกกลัวผู้ชายมากแต่กลับไม่ต่อต้านพระเอก
เอกแม้แต่น้อยตอนแรกหมิงหมิงก็ไม่ค่อยเห็นด้วยแต่อยู่ด้วยกันนานๆก็คิดว่าพระเอกไม่ใช่คนเลวถ้าช่วยรักษานางเอกได้ก็วินวินคราวนี้พระเอกติดอ่างเลยค่ะเพราะไม่รู้ว่านางเอกชอบตัวเองหรือเปล่าหมิงหมิงบอกนางเอกความรู้สึกช้าแต่นางเชื่อมั่นว่านางเอกต้องชอบพระเอกเหมือนกันแน่ๆแล้วก็วางแผนนี้ขึ้นมานางเอกเพิ่งรู้ว่าตัวเองโดนหลอกแต่ยังไม่ทันจะเอาเรื่องใครพ่อแม่ก็กลับมาทั้ง4เลยวิ่งไปซ่อนแม่มาถึงก็ตะโกนถามหาน้องหมาก่อนเลยเอาขนมมาให้ด้วยหมิงหมิงกับหลินเคอร์ไปแอบหลังผ้าม่านส่วนพระเอกโดนนางเอกลากไปหลบในตู้นางเอกคือตกใจที่แม่มาจนพาพระเอกมาหลบทั้งที่2คนไม่ต้องหลบก็ได้โธ่แม่เดินมาเก็บข้าวของแล้วก็เห็นรองเท้าบูทของหมิงหมิงเข้าแถมยังมีคนหมาอยู่เต็มไปหมดแม่เช็คของในบ้านทุกอย่างแล้วก็ตามมาเจอทั้ง2คนในตู้รู้ด้วยนะว่าหมิงหมิงกับหลินเคอร์พร้อมน้องหมาอยู่ที่บ้านด้วยทั้ง4คนกับ1ตัวเลยโดนเรียกไปสำนึกผิดที่ห้องรับแขกส่วนแม่โทรเรียกพ่อกลับมาเคลียร์ที่บ้านด่วนพวกเด็กๆไม่มีใครยอมพูดนางเอกแถก่อนคนแรกลุกมาบอกว่าหมิงหมิงเป็นแขกจะให้คุกเข่าได้ยังไงก็โดนแม่ดุให้นั่งลงบอกหมิงหมิงก็เป็นลูกสาวบุญธรรมแม่ทำไมจะสั่งสอนไม่ได้ส่วนพระเอกก็เป็นลูกเขยแสนดีที่จะอยู่ข้างแม่หรือว่านางเอกให้เลือกเอาพอพ่อกลับมาก็ขำแต่ก็ยังเอาแม่ไม่ลงแม่สั่งขังทุกคนเข้าห้องเดี่ยวแล้วเอามาสอบแยกทีละคนอย่างกับตำรวจรอบแรกหมิงหมิงโดนก่อนนางก็งอแม่ใหญ่บอกหนีออกมาจากบ้านเพราะพ่อแม่ไม่ยอมรับหลินเคอร์แฟนเด็กพอรอบ2แม่ก็บอกหลินเคอร์ว่าโทรบอกพ่อแม่หมิงหมิงแล้วพรุ่งนี้ให้กลับไปพร้อมกันเลยแม่โวยว่ารู้นะว่าหลินเคอร์ไม่ใช่แฟนตัวจริงมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ได้ยังไงพรุ่งนี้ให้ย้ายไปอยู่โรงแรมซะหลินเคอร์พยายามบอกว่าชอบหมิงหมิงจากใจจริงแม่ก็สอนว่าถ้าอยากแต่งงานต้องสร้างตัวก่อนจะมานั่งเฝ้านอนเฝ้าจนหมดตัวได้ยังไงหลินเคอร์เลยบอกว่าไม่เคยใช้เงินหมิงหมิงเลยตั้งแต่เจอกันก็จะเลิกทำงานแฟนเช่าหางานมั่นคงทำพูดถึงตรงนี้แม่ถึงกับขึ้นแม่ไม่รู้มาก่อนว่ามีงานแบบนี้ด้วยพีคแล้วเกิดคิดขึ้นมาได้ว่าพระเอกก็ใช่เหมือนกันใช่ไหมแล้วสั่งให้หลินเคอร์ออกไปรอบ3คนที่โดนเรียกมาคือพระเอกแม่เอารูปตอนเด็กมาให้ดูบอกแต่ก่อนนางเอกเป็นเด็กร่าเริงแต่เก็บตัวเพราะเด็กผู้ชายไม่รู้ความคนนึงพระเอกบอกว่ารู้ดีตอนที่อยู่ด้วยกันนางเอกไม่ออกอาการแต่พระเอกคิดว่านางเอกน่าจะได้รับบาดเจ็บทางจิตใจน่าจะไปเจอจิตแพทย์แถมยังบอกว่าในใจนางเอกไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแปลว่าพ่อแม่ต้องสอนมาดีมากพูดจนแม่ยังบอกว่าพระเอกใส่ใจนางเอกจริงๆรอบ4คราวนี้นางเอกค่ะโดนหนักแม่เอาหนังสือสัญญาอะไรไม่รู้ออกมาแล้วด่าว่ากล้านักนะหาแฟนเช่ามาหลอกพ่อกับแม่สั่งให้ส่งพระเอกกลับไปซะจะไม่อยู่กัน2 ต่อ 2ได้ที่ไหนส่วนนางเอกได้แต่เงียบแล้วแม่ก็ออกมาประกาศว่ารู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วหมิงหมิงให้อยู่ต่อได้ถือว่าเป็นญาติมาเยี่ยมบ้านส่วนหนุ่มๆย้ายออกไปอยู่โรงแรมซะแม่ช่วยจ่ายค่าโรงแรมให้แล้วถือว่าเป็นการชดเชยส่วนนางเอกต้องไปดูตัวกับหมอที่แม่เลือกไว้แถมยังขู่ว่าถ้าไม่ยอมจะตีขาหักทำเอาพระเอกนางเอกมองหน้ากันท่าทางกังวลมากแล้วพ่อแม่ก็เดินเข้าห้องมาอมยิ้มใหญ่พ่อบอกไม่ต้องถามอะไรแล้วเห็นพระเอกก็รู้แล้วว่าคิดยังไงเหมือนตัวเองเมื่อก่อนเปรียบเลยที่จริงแม่ก็คิดว่าพระเอกใช้ได้ถ้าเกิด2คนนี้จากเล่นๆเป็นจริงขึ้นมาก็ดีอ้าวแม่ชงนี่นาแล้วก็ยังคิดแผนมากระตุ้นพระเอกด้วยแต่พ่อเตือนว่าไม่น่าจะเวิร์กขนาดส่งนางเอกไปดูตัวพระเอกยังนิ่งอยู่เลยส่วนแม่ก็แวดว่าทำได้ดีที่สุดแค่นี้แล้วจะมาบังคับพระเอกให้แต่งงานก็ไม่ได้นี่อ้าวแม่ส่วนพระเอกกลับมาห้องเก็บข้าวของจะไปหลินเคอร์ถามเอาจริงเหรอนี่จะกินแต่ศักดิ์ศรีหรือไงแล้วนางเอกล่ะกว่าจะสารภาพรักไม่ง่ายเลยนะจะปล่อยให้นางเอกไปดูตัวจริงดิพระเอกตอบแค่ว่าดีแล้วปล่อยนางเอกไปใช้ชีวิตปกติหลินเคอร์แฉว่ารู้จักพระเอกดีที่แกล้งนางเอกงนงี้ก็เพราะจะเตือนตัวเองต่างหากว่าอย่าไปชอบนางเอกใช่ไหมตอนตัวเองมาที่นี่พระเอกก็ยังไม่ยอมไปง่ายๆพระเอกขาดนางเอกไม่ได้ซะหน่อยแค่ยอมรับว่าชอบมันเป็นยังไงฮะพระเอกโมโหลุกมาด่าเพื่อนว่าชอบแต่ก็ไม่สนใจดันทุรังเข้าใกล้ให้ได้เนี่ยหรอหลินเคอร์แมนกว่าพูดเลยว่าตั้งแต่เห็นหมิงหมิงครั้งแรกก็ชอบแล้วตั้งใจจะเลิกทำงานแฟนเช่าแล้วด้วยตอนนี้แค่อยากบอกหมิงหมิงว่าชอบแค่นั้นพระเอกฟังอย่างอึ้งนางเอกหน่อยมากถามหมิงหมิงว่าหนุ่มๆจะไปแล้วทำไมหมิงหมิงไม่รู้สึกอะไรเลยแต่นางเอกกลับตัดใจไม่ได้ทั้งที่ตอนแรกแค่จ้างงานกันแต่ตอนนี้รู้สึกแย่มากหมิงหมิงบอกก็ปกติแหละเดี๋ยวนานไปก็ดีขึ้นเองนางเอกถามว่าตอนหมิงหมิงออกจากบ้านมาก็ถือว่าไม่ได้เป็นอะไรกับหลินเคอร์แล้วทำไมยังพาเขามาอีกรู้นะว่าหมิงหมิงไม่ใช่คนที่หวังดีเรื่อยเปื่อยแบบนั้นหมิงหมิงก็เลยชะงักคิดว่าที่จริงในใจนางก็เคยชินกับการที่มีหลินเคอร์อยู่ใกล้ๆคอยดูแลเติมเต็มนางเหมือนกันคืนนั้นหมิงหมิงออกมาดื่มนมที่วางไว้ด้วยความเคยชินหลินเคอร์เดินมาหาหมิงหมิงถึงเพิ่งรู้ว่าหลินเคอร์แอบชงนงรอไว้ให้ทุกคืนแล้วหลินเคอร์ก็สารภาพรักบอกว่า
ชอบหมิงหมิงตั้งแต่แรกค่าจ้างทั้งหมดก็จะคืนให้หมิงหมิงอมยิ้มบอกว่าชอบมากเลยแล้วคว้าหลินเคอร์มาจูบสั่งว่าต่อไปนี้เหมางานหมดห้ามยิ้มให้สาวอื่นแล้วนะหลินเคอร์ก็เลยยิ้มน่ารักคว้าตัวสาวมาจูบแบบหวานกว่าอุ้ยพอพระเอกเห็นหลินเคอร์เก็บของก็แขวะใส่แต่หลินเคอร์อารมณ์ดีหันมาบอกว่าสารภาพรักกับหมิงหมิงแล้วทั้งสองคนคบกันแล้วค่ะหมิงหมิงจะย้ายออกไปอยู่กับตัวเองด้วยแถมยังตบบ่าพระเอกบอกพี่ไปก่อนนะดูแลตัวเองดีๆล่ะจนพระเอกหงุดหงิดเดินออกไปเลยแต่พอเดินออกมาเจอหน้านางเอกก็ไม่กล้าพูดอยู่ดีทั้งสองคนมองกันน้ำตาคลอพอพระเอกไปนอนนางเอกก็น้ำตาไหลโถวันต่อมาหลินเคอร์กับหมิงหมิงออกไปแล้วพ่อกับแม่บ่นใหญ่ว่าคบกันไวมากไม่เห็นจะเหมือนคู่ลูกสาวเราพระเอกหน้านิ่งเดินออกมาบอกพ่อแม่ว่าจะมารอรถส่วนนางเอกก็ออกมาแบบไม่เปลี่ยนชุดแม่แกล้งพูดเสียงดังว่าอย่าให้คู่ดูตัวรอนานไปเลยนางเอกแอบมองพระเอกแวบเดียวแล้วก็ออกจากบ้านไปแม่นี่ชักจะร้อนรนบ่นกับพ่อว่าเด็กสมัยนี้ทำไมไม่มีเรี่ยวแรงเอาเลยเมียจะหนีแล้วยังไม่ตามไปสารภาพรักอีกพ่อก็แกล้งพูดถึงร้านดูตัวขึ้นมาอ่ะเล่นละครแกล้งกันใหญ่พระเอกทนไม่ไหวลุกขึ้นมามองหน้าพ่อแม่ที่ยิ้มแหะให้แล้วพุ่งตัวออกไปเลยส่วนพ่อกับแม่รับบทนักสืบตามไปดูกะจะไปถ่ายรูปเอาไว้ขึ้นวันแต่งงานนางเอกดูตัวแบบหง่อยมากแต่ผู้ชายดูเป็นคนดีแล้วก็ชมนางเอกตลอดนางเอกแอบคิดถึงพระเอกจนน้ำตาซึมตอนนั้นเองพระเอกก็โผล่มาขอโทษที่มาแบบนี้แต่นางเอกไม่เหมาะกับการดูตัวครั้งนี้หรอกแล้วค่อยๆจับมือพานางเอกเดินออกไปเลยพอออกมาแล้วนางเอกก็ถามว่ามาทำไมพระเอกบอกว่ายังบอกตอนนี้ไม่ได้แต่รอตัวเองอีกนิดนึงนะแล้วให้นางเอกกลับไปรอที่บ้านก่อนพอนางเอกไปแล้วพระเอกก็เดินไปหาพ่อแม่ที่เล่นบทนักสืบอยู่อ้าวโดนจับได้ซะแล้วพระเอกบอกว่าตัวเองเป็นแค่เด็กกำพร้าไม่เคยรับรู้ความรู้สึกของครอบครัวแต่ที่นี่ทุกคนต้อนรับตัวเองอย่างดีถึงทั้งคู่จะเริ่มกันแบบไม่ถูกต้องแต่พระเอกก็จริงใจนอกจากชอบนางเอกแล้วก็ยังชอบความอบอุ่นของบ้านนี้แล้วหวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลขอโอกาสจีบนางสักครั้งพ่อทำเป็นบอกว่าไม่ชอบเรื่องที่พระเอกเป็นแฟนเช่าเพราะก็แค่โกหกไปทั่วสาวก็เยอะแยะพระเอกเลยบอกว่าตัดสินใจเลิกทำงานนี้แล้วจริงๆก่อนจะลบวีแชทสาวๆทิ้งให้ดูต่อหน้าคราวนี้พ่อกับแม่ยิ้มออกเลยค่ะแล้วพระเอกก็กลับมาหานางเอกที่บ้านนางเอกเนี่ยวิ่งเข้าไปกอดเลยพระเอกรีบบอกว่านี่เป็นโอกาสดีแล้วนะเงินไม่ต้องจ่ายแต่รับรองได้แฟนคลั่งรักถามว่านางเอกจะยอมไหมบอกว่าต้องการแค่จูบนางเอกเท่านั้นแหละนางเอกเขินบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวโดนคิดตังค์อีกพระเอกตามมากระซิบใกล้ๆบอกว่านับแต่วันนี้ถ้าเป็นแฟนตัวเองไม่ว่าอยากได้อะไรก็ฟรีทั้งนั้นแล้วค่อยๆจูบนางเอกหน้าตู้ปลาที่บ้านโอ้ยน่ารักในที่สุดพ่อแม่ก็เตรียมของกินของใช้เยอะแยะให้พระเอกเอากลับไปด้วยแต่ของนางเอกไม่มีสักนิดบรรยากาศน่ารักมากในที่สุดทั้งคู่ก็กลับไปทำงานแล้วแม่กับพ่อดีใจจนน้ำตาซึมพระเอกกลับไปเรียนการแสดงพอมีสายโทรเข้าเรื่องงานพระเอกก็บอกไม่รับแล้วจ้าเพราะมีแฟนแล้วแหมพอรูปหล่อน่ารักสุดๆส่วนนางเอกก็ใส่ชุดสวยเป็นครั้งแรกมาหาพระเอกถึงที่สตูดิโอเพื่อนพระเอกลงมาแซวกันใหญ่ว่าเกมแห่งความรักอันใหม่ทำออกมาโคตรโรแมนติกคนมีความรักก็ดีแบบนี้ล่ะนะขายดีจนสาวๆติดตรึมหมิงหมิงเดินเข้ามากับหลินเคอร์ที่มาลุกใหม่หล่อเนียบแบบว่าหมิงหมิงชอบประธานจอมเผด็จการหลินเคอร์ก็จัดให้ทำเอานางเอกเกือบตกเก้าอี้คิดว่าหลินเคอร์นี่ชอบแข่งขันจริงๆส่วนพระเอกแอบส่งมินิฮาร์ทให้นางเอกแม่กำลังไลฟ์สดเพราะเอาเรื่องนางเอกพระเอกไปเล่าจนมีแฟนคลับติดตรึมแป๊บเดียวก็ติดกับพ่อเหมือนเดิมเพราะกำลังจะเอาเรื่องตัวเองไปเมาส์แต่พ่อไม่ระวังทำมือถือแม่ร่วงพังซะก่อนคืนนั้นนางเอกแต่งตัวสวยมาเดทจนพระเอกตะลึงตาค้างพระเอกเอาตั๋วดูละครมาให้บอกเป็นตั๋วญาติแต่หลังตั๋วมีแหวนแปะอยู่นางเอกอึ้งส่วนพระเอกนั่งลงคุกเข่าขอนางเอกแต่งงานเฮ้ยไวมากนางเอกคิดถึงเรื่องราวทั้งหมดของทั้งคู่แล้วน้ำตาคลอบอกว่ายินดีต่อให้พระเอกจะไม่ดังเปรี้ยงปร้างก็จะเป็นผู้พิทักษ์และผู้ติดตามให้ส่วนนางก็จะทำเกมให้ดีต่อไปพระเอกขำแล้วใส่แหวนให้นางเอกบอกว่าจะรอการสนับสนุนจากภรรยาอย่างเชื่อฟังแล้วก็ลุกมาจูบนางเอกท่ามกลางแสงไฟที่สตูดิโออย่างสวยงามอ้าวจบเป็นเรื่องเบาๆที่ไม่มีตัวร้ายไม่มีปมอะไรมากมายดูไปแบบฮิวหัวใจฟูๆกันนะคะทุกคนขอบคุณที่ร่วมรับฟังมาถึงตรงนี้เอาไว้รอเรื่องใหม่กันนะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ